สวัสดีครับคลิปนี้เอาเครื่องวัดประจุถ่านชาร์จหรือแบตเตอรี่หรือถ่านลิเธียมไอออนมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นรุ่น ZB2L3 นะครับเป็นวงจรวัดกระแสไฟแบบ DIY คุณสามารถเอามาต่อเป็นกล่องก็ได้ หรือจะวัดแบบเปลือยแบบผมก็ได้นะครับสำหรับวงจรนี้เขาสามารถที่จะรับโวลต์ได้ตั้งแต่1โวลต์จนถึง15โวลต์นะครับตามสเปคในหน้าร้านของเขานะครับแล้วก็สามารถที่จะตั้งให้ตัดไฟที่แรงดัน11โวลต์จนถึง 0.5 โวลต์ได้นะครับโดยการตั้งที่ปุ่มนี้วิธีการใช้งานในการต่อนะครับก็คือตัวนี้ฝั่งทางขวาเป็นไฟเลี้ยงวงจรใช้ไฟ5โวลต์ตัวนี้เป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับพอร์ตชาร์จมือถือเรานี่แหละนะครับไมโคร USB เสียบเอาไว้เลยไม่เกี่ยวกับไฟที่จ่ายจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะจ่ายออกจาก2ขั้วกลางตรงนี้ผมเชื่อมต่อเอาไว้ตามด้านหลังเนี่ยครับแบบนี้นะบวกด้านบนแล้วก็ลบด้านล่างซึ่งจะเป็นแบบนี้ต่อเอาไว้นะครับจะเป็นฐานก้อนเดียวก็ได้หรือหลายก้อนก็ได้สามารถรองรับทั้ง AA แล้วก็ AAA รวมถึง18650หรืออื่นๆนะครับที่อยู่ภายใต้15โวลต์นะครับหลักการทำงานก็คือจะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่มาให้โหลดตัวนี้ซึ่งเป็นขั้วบนสุดกับล่างสุดนะครับคุณต้องต่อโหลดแบบนี้จะแปลงพลังงานจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานความร้อนเพื่อให้สูญเสียไปเป็นการดึงแบตเตอรี่ออกไปเรื่อยๆนั่นเองหรือคุณจะต่อหลอดไฟหรืออะไรก็ได้นะครับเป็นโหลดแทนตัวนี้ก็ได้ในกล่องเวลาซื้อนะครับเขาจะให้โหลดมา2ตัวคุณสามารถเอามาต่อเป็นคู่แบบนี้ก็ได้หรือถ้าเป็นไปได้ก็มีสายไฟต่อให้ยาวขึ้นจะสะดวกขึ้นอีกนะครับผมเอาง่ายนะผมใช้ตัวเดียวผมก็เสียบแบบนี้เลยนะครับเขามีน็อตตัวนี้มาให้ด้วยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอามาใช้ทำอะไรนะเพราะว่าไม่ได้มีช่องให้ขันน็อตเลยเนี่ยครับอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะเป็นน็อตที่เอาไว้ขัน4มุมตรงนี้ก็ได้แต่จริงๆก็มี4ชุดให้พอดีนะครับก็ตามนี้ในการใช้งานก็ง่ายมากเสียบตรงนี้ให้แล้วก็ต่อโหลดไว้ให้ก่อนนะครับจากนั้นต่อแบตเตอรี่ไว้ให้ใส่แบตเตอรี่ให้เรียบร้อยปกติแล้วการใช้งานจะยังไม่เริ่มนะครับคุณจะต้องเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเริ่มใหม่นะในการใช้งานก็เริ่มเสียบไฟเลี้ยงวงจรเขาจะเห็นว่าตอนนี้แบตเตอรี่ที่ต่ออยู่นะครับความต่างศักย์อยู่ที่ 3.04 โวลต์เพราะว่าผมอนุกรมกันเป็นแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ลิเธียมไอออน2ก้อนนะครับพอเราอนุกรมกันเสร็จแล้วก็จะได้3โวลต์เป็น 3.04 โวลต์ตรงนี้เป็นบวกลบโวลต์เป้าหมายเราจะให้จ่ายไฟไปจนถึงโวลต์เท่าไหร่แล้วถึงหยุดแล้วนับว่าประจุเนี่ยแบตเตอรี่เก็บประจุได้เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวปุ่มซ้ายสุดเนี่ยเป็นปุ่มเริ่มนะครับพอเราใช้โวลต์เป้าหมายเป็น 2.2 ตัวนี้คือค่ามาตรฐานที่เขากำหนดให้แต่แรกนะครับเราก็กดเริ่มพอเริ่มเขาก็จะเริ่มนับไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 2.81 โวลต์ตกคล่อมตอนนี้เป็นการแสดงนะครับเขาแสดงค่าอยู่ปัจจุบันคือค่าที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยเป็นค่าของไฟกระพริบอยู่นะครับตัวนี้เป็นกระแสหรือความเร็วที่จ่ายออกตัวนี้เป็นโวลต์ปัจจุบันตัวนี้นับว่าจ่ายไปกี่มิลลิแอมแล้วค่าตัวนี้คือค่าหน่วยเป็นแอมป์นะครับหน่วยเป็นแอมป์หรือเป็นโวลต์ถ้าเราต้องการดูมิลลิเราก็ถือว่าค่าปัจจุบันนี่แหละครับเพราะว่าเขาจุดทศนิยมตรงนี้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับตอนนี้คือ380ถ้าจะหยุดดูก็หยุดดูตรงนี้ครับหยุดดูตอนนี้ความเร็วในการจ่ายออกคือประมาณ380มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็โวลต์อยู่ที่ 2.82 โวลต์จ่ายไฟออกไปแล้วที่5มิลลิแอมป์นะครับก็ประมาณนี้การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมเอามาทดสอบแล้วรู้สึกว่าโอเคดีความร้อนที่จ่ายออกก็ไม่ร้อนมากแต่ได้อยู่นะครับก็เป็นการสูญเสียพลังงานผมก็เพิ่งรู้จักจากหลายคอมเมนต์นะครับมีคนคอมเมนต์มีผู้ชมมาคอมเมนต์ไว้ให้ว่ามีตัวนี้ด้วยนะที่สามารถวัดกระแสไฟได้เอามา DIY ได้ผมก็เอามาลองต่อแบบนี้ครับง่ายดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะวัดแบตเตอรี่1ก้อนได้ด้วยเพราะว่าโวลต์ที่เขารับตรงนี้เขาสามารถวัดลงไปได้ถึง 0.5 โวลต์นะครับปกติแบต1ก้อนนี่คือ 1.5 โวลต์เขาก็ดรอปโวลต์ลงไปเรื่อยๆจนถึง 0.5 ก็คือตัดไฟนั่นแหละนะครับประมาณนี้พอจ่ายไฟถึงค่าที่กำหนดเขาก็จะมาหยุดอยู่ที่ AH ก็คือกระแสที่ได้นะครับผ
อดูแล้วก็คือ457มิลลิแอมจากที่จ่ายไฟตั้งแต่แรกจนหมดนะครับเราสามารถที่จะกดตรงนี้ดูได้ครับเขาก็จะหยุดนิ่งๆแล้วแสดงอยู่ที่457มิลลิแอมหรือ0.457แอมป์นะครับตามนี้นะตัวเลขจะค่อนข้างชัดขึ้นนะครับพอกดไปอีกตอนนี้ตัวโวลต์อยู่ที่ 1.25 นะครับเหมือนจ่ายไปจนหมดแล้วนะปกติแล้วจะเป็น3เพราะว่าผมใส่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับตัวนี้ควรจะเป็น3แต่ว่าเขาลดลงไปถึง 1.25 นะครับแล้วก็ตัวโวลต์เนี่ย Error 3นะครับซึ่ง Error 3ที่โชว์ขึ้นมานะครับก็เป็นการบอกว่าแบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะจ่ายกระแสไฟได้แล้วหรือไม่สามารถทนได้เป็นที่ Error ของแบตเตอรี่นะครับเราสามารถกดไปที่ค่าอื่นได้อีกก็จะเจอเรื่องเดิมนะครับตัวนี้คือกดเริ่มต้นไม่ได้แล้วนะครับซึ่งพอตอนที่แบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งค่า P ใหม่ได้แต่ว่าปกติแล้วก็ไม่ต้องตั้งหรอกครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะตั้งมาให้แล้วตั้งแต่โรงงานนะครับตอนแรกมันอยู่ที่ 2.2 แบบนี้นะครับผมจะลองตั้งใหม่ที่ 2.2 แล้วก็เริ่มจ่ายไฟใหม่นะครับเขาจะจ่ายไม่ได้เป็น Error 2ประมาณนี้ถ้าเกิดเราลดลงไปอีกนะครับเนี่ยเป็น P ที่ 1.0 ลองกดดู Error 3ครับคราวนี้ Error 3คือกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไม่มาละจ่ายไฟไม่ได้แล้วเป็นที่แบตนะครับก็ประมาณนี้ครับวิธีการใช้งานง่ายๆสามารถที่จะเอามาใช้งานแบบเครื่องจ่ายไฟวัดการจ่ายไฟราคาถูกด้วยราคาเพียง50 บาทหรือประมาณไม่เกิน100แน่นอนครับตัวนี้เอาฝากเพียงเท่านี้ครับการใช้งานก็ไม่ยากเลยง่ายจริงๆคุ้มค่าด้วยนะครับ